สวัสดีค่ะ สวัสดีครับทุกท่าน ต้องมีคำสร้อยสวัสดีครับทุกท่าน เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ซีรีส์ของเราของเรา ก็ได้ถ่ายทำไปแล้วนะครับเกินครึ่งแล้วนะครับ ทุกคนประมาณ64%นะถ้าเกิดเอาตัวเลขเป๊ะ มีจุดรสนิยมไหมคะ 64.3 แต่ถ้าเลขกลมๆก็ 60 ครับ เลขกลมๆไม่ได้ว่าง่ายๆเนาะ เป็นยังไงบ้างพอผ่านมาครึ่งทางแล้วอ่ะการทำงานของเราเข้มข้นอย่างแค่ไหนแหละ เข้มข้นนะ ก็ เข้มข้น ลิ้นห้อยอ่ะ เดี๋ยวพี่ดูสัมภาษณ์แป๊บนึงอ่ะ จะพูดเปรี้ยแล้ว เรียแล้ว จะแบบเลื่อนเลย ไม่นับวันนี้สิก็ทำงานที่ผ่านมา วันนี้ก็คือผลของหลายๆวันที่ผ่านมาที่สะสม ผลของการถ่ายทำทั้งหมดมันทำให้ อ๋อเหรอ สมอง เปรี้ย คิดแบบเนี้ยแต่ปากพูดมาอีกแบบละ เริ่มเบลอไปแล้วเรียบร้อย เริ่มเลยฮะ ตาเริ่มลอย ใช่ พูดถึงบทบาทกันหน่อยใครรับบทอะไรกันบ้างคะ ครับก็ผมรับบทเป็นสารวัตรเทียครับ ใช่ผมรับบทเป็นดาบมังกรครับวูเลยดาบมัง วู กร ไหม ครับ เป็นยังไงบ้างคาแรคเตอร์มันเป็นยังไงสำหรับเรา เอาโอเคก็คาแรคเตอร์ของ อืม สารวัตรเทียผมว่าผมแบ่งเป็น2 พาร์ทแล้วกันนะ อืม ถ้าเกิดพาร์ทในเรื่องของอาชีพการทำงาน คือจะเป็นระดับหัวหน้านั่นแหละ ที่จะต้องคอยจัดแจงทีม คือถ้าเกิดพูดถึงสแตทรวม ผมรู้สึกว่าครบเครื่อง คอยสั่งการคนนู้นคนนี้เพื่อบรรลุเป้าหมาย แล้วก็สกิลส่วนตัวก็คือใช้เสน่ห์ที่ตัวเองมีอะทำภารกิจกับประโยชน์ได้ เช่น ใช้ความสามารถตัวเองลื่นไหลเพื่อไปเอาข้อมูลสำคัญออกมาได้ครับอันนั้นเป็นพาร์ทของการทำงาน ส่วนถ้าเกิดพาร์ทในเรื่องของลายลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น ผมว่าภาพรวมคือหมาแก่ติดกวนอ่ะ แบบ เกี่ยวในเรื่องว่าอายุแค่30กว่าๆนิดหน่อยเองนะ ฟอร์มหมาแก่เป็นแบบฟอร์ม เป็นคนฟอร์มเยอะหน่อยเออ ใช่แล้วก็กวน คุณรอละคะ ส่วนดาบมังกรนะครับ ก็จะเป็นคนที่คือความฝันเขาเป็นอยากจะเป็นตำรวจอยู่แล้วแล้วก็คือส่วนตัวเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ไม่ยอมคน แต่ว่าเขาก็จะมีความหวานด้วย ในตัวก็คือเป็นคนที่ชอบตุ๊กตาชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับกุ๊กกิ๊กแต่ว่าเขาก็เชื่อว่าการเป็นตัวเองอ่ะไม่จำเป็นต้องแบบความน่ารักตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องแบบว่าคนมองว่าอาจจะไม่เหมาะกับตำรวจอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ยอมในเรื่อง นั่น นั้น เขาถึงอยากเป็นตำรวจ เพราะว่าเข้าเรื่องเลยนะ ก็คือเขาเป็นคนที่ชอบความยุติธรรมอยู่แล้วครับแล้วก็อยากจะมีหน้าที่การงานที่ดีตามแบบพ่อของเขา แล้วก็คือความฝันของเขาคือเขาอยากสร้างบ้านหลังใหญ่ ๆ ให้แม่เขาอยู่ เพราะว่าคือฐานะของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาก็อยากจะมีบ้าน อยากจะย้ายไปประจำการที่สน.ใกล้บ้านเพื่อจะดูแลแม่ครับก็เลยมันก็จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ตัวสารวัตรเทียเนี่ยยื่นข้อเสนอมาให้เขาว่าถ้าแต่งงานด้วยเนี่ยแก้ดวงสวยของเขาเนี่ยก็จะแบบว่ายื่นให้ทุกอย่างอยากขออะไรได้ทุกอย่างเขาก็เลยขอเงินไป แล้วก็ให้ย้ายเขาไปอยู่ใกล้ๆแม่อะไรเงี้ยครับก็คือบรรลุความฝันของเขาให้เป็นจริงโดยการแต่งงานกับเขาเรามีเหตุผลมากมายที่จะรับงานนี้กับเขาอะ ใช่ ต่างคนต่างมีเหตุผลสำคัญมาก แต่พอเป็นหยิบรอนี่แหละเวลาแบบรับบทอะเราหยิบจะเป็นต่อไวบอลตลอดว่าแบบบทบาทที่เล่นนะอะไรอย่าง เป็น เงี้ย ต่อคือไงนะ มันหมายถึงว่าแบบอย่างในเรื่องเราก็จะรวยกว่าเขาเราก็จะมีอำนาจต่อรองมากกว่าเขาก็จะเป็น มีอำนาจต่อรอง อะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกครั้งเลยว่าแต่พอเป็นหยิบรอเล่นด้วยกันอะ อุ้ยก็มี ใช่ไหม ตั้งแต่เรื่องแรกเนี้ยเราก็จะเป็นฝ่ายที่แบบเหมือนกับเขาก็จะมีแบบเขาเรียกว่าเราจะรักเขา โอเคเข้าใจมี อุ้ยแต่อันนี้ก็อาจจะ ผม ต้องไป ว่า ดูกัน เรื่องเนี้ยไม่เข้าเรื่องนั้นเรื่องเนี้ยคือวินทั้ง2 ฝ่ายแล้วด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะเล่าในข้างในเองใช่ที่เราแต่งไม่ได้หมายความว่าเราเชื่อเรื่องดวงด้วยซ้ำนะจริงๆตัวเราเจคือไม่เชื่อเลยแต่ว่ารำคาญแม่ผมรู้สึกว่าคนดูจะเข้าใจแล้วว่าแม่ลูกคู่นี้เพี้ยน พี่อยากรู้ว่าตอนเด็กๆอะเคยเวลาเขาพูดถึงอาชีพอะเนาะตำรวจทหารก็มันจะเป็นอาชีพในฝันของเด็กของเราเป็นปะทั้ง2 คน ไม่ใกล้เคียงเลยครับ ตำรวจไม่เคยอยู่เลย ไม่เคยแบบอยู่ในแบบแคตตากรีแบบความฝันหนึ่งของเด็กชายอนันต์หม่อมเลยอะไม่เลย ผมก็ไม่มีเหมือนกัน หรอ ใช่ฮะ อืม อาจจะ
ห่างไกลจากนิสัยเราด้วยครับเพราะว่านิสัยเราอาจจะเป็นไปในเชิงวิทยาศาสตร์มากกว่า อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์อยากเป็นนักบินอวกาศอะไรอย่างนี้มากกว่าความฝันหลัก จิตนะเป็นไงตอนนั้น ตอนเด็กๆผมก็มีตอบแบบนักธุรกิจอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่คือเราก็อิงตามใกล้ตัวคือเราคิดว่าพ่อทำอะไรก็เลยเขียนไปจำได้สมัยเรียนอิงอะไรเงี้ยก็ต้องใส่แบบอาชีพในฝันครับ businessman เราก็ต้องใส่อันนั้นไปซึ่งไม่รู้นะจริงๆทำอะไร แต่ตอนนี้พอรู้แล้ว ก็ไม่เป็นแล้วกันดูน่าจะเหนื่อยไม่เอาแล้วไม่นักธุรกิจดูไม่น่าใช่แล้วหัวต้องไวแล้วตอนนั้นมันมีภาพไหมพอต้องมาเล่นเป็นตำรวจจริงๆอ่ะหมายถึงยังไงนะมีภาพภาพของการแบบเป็นตำรวจแล้วพอต้องมาเป็นจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงก็จริงไหมยากนะก็ก่อนหน้านี้ก็ใช้วิธีทำการบ้านเป็นหลักเลยเราดูว่าตำรวจท่านนี้พูดยังไงหรืออะไรเงี้ยคือเราก็จะพอจะเห็นจากสื่อได้บ้างคือสมัยนี้เราหาข้อมูลได้ซึ่งแต่ละคนก็คาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันอีกอ่ะสุดท้ายแล้วเราก็ได้บทสรุปว่าเขาก็คือตัวของตัวเองที่ทำหน้าที่นั้นนั่นแหละเพียงแต่โอเคที่ดูไปในทิศทางเดียวกันคือวิธีการพูดจะพูดเร็วอ่ะแล้วมันจะแบบรวบๆจะแบบแล้วมันโดยส่วนมากเป็นแบบนั้นก็ถามว่าดึงออกมาได้ใช้ไหมก็บ้างพยายามทำให้มันลวนๆบ้างแต่คุณวอนี่ก็น่าจะต่างจากเวน่าจะไม่มีเลนที่สามารถดูได้ในบทของเราใช่เพราะว่าตัวคาแรคเตอร์เขาใช่เป็นเหมือนว่าหลุดออกมาจากนิยายแล้วกันที่แบบว่าจะเป็นคาแรคเตอร์ที่ใส่เข้ามาซึ่งมันมีความต่างในกับตำรวจที่หลายคนคิดว่าจะต้องเป็นอย่างนี้คุณจะต้องแบบชอบปืนคุณจะต้องเข่งขรึมคุณจะต้องอะไรเงี้ยมันก็เลยสะท้อนแค่ว่าหน้าที่ต่อให้เราจะเป็นคนแบบไหนเราสามารถเป็นตัวเองได้แล้วก็ทำหน้าที่ตามที่เราอยากทำได้โดยการเป็นตัวเองด้วยอะไรเงี้ยถ้าเราแบบทำไมเราถึงอยากเล่นเรื่องนี้กันนะเพราะว่าเราเองก็มีบทเลือกในการเลือกเนื้อเรื่องมาทำไมถึงแบบอยากเล่นเรื่องนี้น่าจะเป็นจริงไม่ได้เลือกนะโดยรวมทีมเคาะกันแล้วว่าเรื่องเนี้ยน่าจะเหมาะกับเราคือจริงๆต้องเล่าอย่างเงี้ยคือคนที่ทำกันบ้านหลังคือผู้จัดการเราทีมครับเขาก็เลยไปเลือกสเกลมาแล้วอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไรสุดท้ายมันมาจบที่เรื่องนี้อะไรซึ่งเอาจริงไหมตอนแรกไม่ใช่สารเทียกับดาบมังกรเนาะตอนแรกยังโดนยัดให้เป็นลูกพับกับภูวินด้วยซ้ำแบบตื้อพี่บอแบบว่าไปกินข้าวให้หน้ากลมๆเดี๋ยวนี้ไปแบบอ้วนกว่านี้อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วคิดว่าพอไปถึงตัวนักเขียนปุ๊บเขาก็บอกเฮ้ยถ้างั้นคิดว่าภาพ2คนนี้ตรงกับคาแรคเตอร์คู่นี้มากกว่าซึ่งก็จริงแล้วก็จริงก็ดูแบบดึงอะไรในชีวิตเรามาแล้วก็สารวัตรภูวินกับลูกพับเนี่ยก็ตรงตามคาแรคเตอร์บอสกับเชนเลยครับใช่ก็เป็นอะไรที่มันเหมาะเจาะดีก็ไม่ฝืนคาแรคเตอร์ด้วยแล้วทุกคนแบบเหมือนเราเห็นภาพคาแรคเตอร์ไปแล้วนะทุกครั้งที่แสดงแล้วมันดึงความเป็นหญิงวอไปใช้ในคาแรคเตอร์ยังไงที่มันดึงความเป็นเราเข้าไปด้วยได้ตัวเทียเนี่ยผมรู้สึกว่าดึงมันได้เยอะเลยนะแบบอาจจะเพราะว่าโอเคคาแรคเตอร์มันคือติดขี้แอลอะแต่เดี๋ยวก่อนนะผมตีความขี้แอลที่ไม่ได้แอลเพื่อที่จะเอามาเป็นแฟนนะหมายถึงว่าพี่เคยเห็นคนปากหวานไหมผู้ชายปากหวานที่แซวไปก่อนสมมติแม่ค้าให้ของแบบอุ้ยขอบคุณค้าคนสวยเป็นฟิลแบบพูดไปก่อนที่ทำให้บรรยากาศมันดีผมรู้สึกว่าตัวเทียเป็นแบบนี้ผมเลยตั้งไงนี่มันหมาแก่เป็นฟิลอะไรเงี้ยแล้วถามว่าเราได้ดึงอะไรมาจริงๆตั้งแต่ทรายปีก่อนแล้วแหละเราเพื่อความสนุกเราพูดไปเรื่อยในการจีบแฟนคลับผมก็เลยคิดว่าอยู่ๆมันก็พิ้วอะพอบทมันก็เลยไม่รู้สึกว่ากระดาษปากที่จะเล่นอย่างเงี้ยก็เลยความขี้แอลก็ได้มาจากตรงนั้นด้วยใครจะไปเชื่อนะว่าการที่เรารอรับมือแฟนคลับเนี่ยเก็บประสบการณ์มาทำงานอ่ะก็คือติดแอลแล้วก็แอลต้องมั่นใจด้วยนะแอลต้องไม่เขินด้วยคือตัวเทียเป็นอย่างนั้นเริ่มนะแล้ววอเป็นอะไรมาแซงผมเนี่ยถ้าเกิดเป็นของพาร์ทจีบแฟนคลับเนี่ยเอาทิ้งไปหมดเลยครับไม่ได้ใช้นะไม่ได้ใช้อะไรเลยครับเพราะว่าตัวมังกรเนี่ยเขาจะเป็นคนที่
รู้สึกว่ามีโลกในอุดมคติเขาชัดเจนว่าเขาจะรักแสดงออกกับคนที่เขารักเท่านั้นอะไรเงี้ยเป็นยังแบบว่าใสซื่อแบบว่ามองโลกเป็นแบบความสดใสอยู่เลยครับแล้วก็ถ้าเกิดได้ใช้จริงๆน่าจะเป็นเราอาจจะไม่ได้ชอบอะไรที่มันหวานๆแบบเขาแต่ว่าเราจะมีมุมมองที่เราชอบอะไรที่พิเศษที่เป็นส่วนตัวจริงๆอ่ะที่คนอื่นเขาไม่ชอบแล้วเราก็ไม่ได้ว่าเราจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราชอบอันเนี้ยแล้วคนอื่นจะมองยังไงนะเราจะไม่สนมันก็จะมีคาแรคเตอร์ที่คล้ายกันแล้วก็เรื่องความมุ่งมั่นความอาจจะไม่ยอมแพ้เราก็จะเป็นคนที่ตรงกันตรงที่ว่าเราไม่ค่อยยอมแพ้กับเรื่องอะไรเท่าไหร่ก็จะเป็นไฟในการมุ่งมั่นดีกว่าแล้วก็ความอ่อนโยนความอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็อาจจะได้ดึงมาใช้บ้างอะไรประมาณนี้แต่เรื่องจีบนี่ปัดตกอะไรไม่มีหรอก เราต้องรอเขาว่าจีบเนี่ย เราต้องแบบน่าจะเป็นคาแรคเตอร์ที่น่ารักที่สุดของวอลตั้งแต่เล่นมาเลยป่ะ โอ้ใช่ ใช่ไหม ใช่สุดคุณเตรียมเลย คุณเตรียมเลย 8 ขวบกำลังจะมาคุณเตรียมเลยครับ วอล จริงๆผมว่าเบียดกับมาร์กนะ หรอ แต่มาร์กเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นตรงนั้นอ่ะมันยังมีความที่แบบว่าสู้อันนี้เป็นนักกีฬาเป็นแบบว่าแบบสู้อ่ะแต่อันเนี้ยคืออันนั้นคือมหาลัยที่แบบไอ้นี่ก็แค่รุ่นพี่เลยวะอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือระดับสารวัตรบางครั้งเราต้องเชื่อฟังแล้วก็เรามีความประทับใจในความเก่งของเขาด้วยแต่อันนั้นเนี่ยเปิดมาไม่มีความชอบไม่มีอะไรในตัววีเลยอะไรเงี้ยครับแต่เนี้ยยังคงแบบว่าเคารพอยู่น่าเคารพเชื่อถืออยู่เอาแล้วสำหรับยิงเขาหน้าเป็นขาวไหมสำหรับเรามีมุมแบบนี้ไหมเอาพาร์ทจริงเราเป็นพี่เราเขาน้องเนาะแต่ถ้าพาร์ทความหน้าเกรงขาวเขาเป็นยังไงบ้างถ้าตามบทน่ะไอ้นี่ไม่น่าเคารพเลยเราสารเที่ยวแบบนี้เหรอคือเขามุ่งอ่ะอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้หมายถึงว่ามุ่งอะไรแบบเขาจะได้หยอดมันจะมีมุกแบบตามสไตล์เขาอะถ้าเราเลยคิดว่าถ้าเกิดเราเป็นมังกรนะเราคงไม่คือตัวเทียขี้แกล้งผมถึงบอกงี้ที่ถามว่าคาแรคเตอร์เป็นไงผมเลยต้องแบ่งเป็น2อันไงตามอาชีพเนี่ยเขาเป็นแบบนี้นะแต่ว่าตามเนื้อเรื่องที่เราต้องเล่นน่ะเราก็อธิบายให้เห็นว่าเป็นหมาแก่นะติดกลัวติดแกล้งซึ่งการที่จะเข้าคาแรคเตอร์เนี่ยผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งนะในการถ่ายทำเรื่องนี้ไม่ว่าจะถามคาแรคเตอร์ไงมาเราเป็นก็จริงคู่เล่นต้องรับทราบและต้องยอมนะผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมเป็นมาเฟียมาอย่างเงี้ยอีกคนนึงไม่รู้แล้วปูมาให้น่ากลัวเลยแล้วเขาไม่รู้เขาไม่กลัวเราจะน่ากลัวได้ยังไงหมายความว่าคนในซีนต้องรู้ซึ่งผมถ่ายกับเอ็กต้าไปเราคุยฟังกันตลกละจริงๆมันต้องอินเข้าซีนคือปูมาให้แบบโหคาสโนว่าผิวปากหวานหรืออะไรเงี้ยเข้าซีนเอ็กต้าผมก็เข้าคาแรคเตอร์เลยเข้าไปนั่งคุยเหมือนเอ็กต้าเขาก็มีหน้าที่มานั่งใช่ไหมเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องผมก็เลยกล้องมาแล้วก็เลยแบบชวนคุยหยอดอะไรเงี้ยเขาไม่รู้ว่านึกว่าเราคุยในชีวิตจริงคือเขาไม่รับรู้แล้วก็ทำให้ผมตีความว่าต่อให้เราจะเป็นอะไรยังไงคนที่เล่นมันต้องรู้ก็มันถึงจะทำให้ซีนสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นการที่เข้ากับดาบมังกรเนี่ยก็ที่บอกว่าโหไม่น่าเคารพเพราะว่าตัวเทียเห็นหงุดหงิดเห็นดาบมังกรมีปัญหาเห็นก็เลยยิ่งแกล้งยิ่งเขินยิ่งแกล้งยิ่งอะไรจนแบบเขารำคาญมันก็เลยการที่จะเป็นคาแรคเตอร์คนอื่นต้องรู้ด้วยจริงมันถึงจะสมบูรณ์แบบซึ่งนี่ไงเราก็ทำให้เขาเห็นชัดเขาก็เลยรู้สึกใช่คู่เล่นต้องรับรู้แล้วในพาร์ทการทำงานเขาแบบเข่งขรึมเขาก็คือเราอาจจะมีรู้กันอยู่ว่าอันไหนที่แบบทำก็จะตั้งใจแล้วก็จะเล่นก็จะเล่นอย่างนั้นแต่ว่านี้เริ่มมีความชิลขึ้นแล้วกันแบบว่าชั่วโมงบินเราก็มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะรู้ว่าหลุดกล้องไปแล้วเล่นได้ก็จะมีการยิงมุกอะไรให้ทีมงานขำไปบ้างอะไรเงี้ยก็คือมันเหมือนทุกครั้งที่เราทำความเครียดมันจะค่อยๆลดว่าเรารู้กระบวนการว่ามันจะเป็นยังไงแล้วเราก็ทำมันออกมาได้แบบเหมือนไปทำเข้ามันไปทำปุ๊บแล้วก็ออกปุ๊บแล้วก็ออกมันจะไม่ใช่มาเครียดเหมือนแต่ก่อนแล้วว่า
นี้ต้องทำแล้วออกมาให้มันจะเป็นยังไงว่ามันจะอะไรอย่างเงี้ย ได้หมายความว่าประสบการณ์ทำงานเยอะมากขึ้นคือถ้าเทียบกับเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเราการถ่ายทำกว้างใช่ไหม อืม มีแคบมีอินเสิร์ตตอนนี้เราไม่รู้อ่ะเราเล่นจริงจังแม้กระทั่งอินเสิร์ต แม้กระทั่ง เขาไม่เก็บหน้าเราก็ไปเครียดไปเลยแล้วมันใช้พลังเยอะมากพอตอนนี้พอรู้ว่าอินเสิร์ตปุ๊บเราก็ ถ้าจะเป็นมืออะ ขอดูจอ หน้าก็แบบ ดูจอไปด้วยโอเค เราเข้าองศาไหนให้มันดีหรืออะไรเงี้ยเราก็จะประหยัดพลังงาน แล้วก็เล่นกันบางทีแซวกัน สมมติอินเสิร์ตเขาอย่างเงี้ยแล้วเราอยู่ซีนคู่กันอินเสิร์ตเนาะไม่ติดผมเนาะจะได้ไปพักหรืออะไรเงี้ยผม เล่นรู้ พอพี่วอพูดเงี้ยรู้จะได้ไปพักผมก็ไม่ได้ต้องนั่งแกล้งให้บรรยากาศอยู่นี่เขาจะเก็บผ่านหลังหู ต้องอยู่ไปไหนไม่ได้เราก็จะแกล้งกันแบบนี้แหละ มีบางทีหมั่นไส้ก็ต้อง เล่นอย่างนี้ใช่ไหมเรารู้ว่าถ้าเราไปยืนใกล้ๆอ่ะ มันต้องอยู่ด้วย มัน กินเป็นเสือแล้วติดมัน ก็ เดี๋ยว เนี่ยแหละ จะ นี่คือความชิลที่หมายถึงแหละ เฮ้ยคุณทำอย่างนี้ได้ไงก็แค่ยื่นมือไปขวางมัน แกล้ง มันก็ต้องอยู่ด้วย ก็ต้องอยู่ในซีนครับ เอาทุกเม็ดนะเคยคิดไหมว่าสมมติหญิงวอคนเมื่อสัก7 ปี7-8 ปีที่แล้วมารับบทเนี้ยของเราอ่ะเขาจะเป็นยังไงเป็นยังไง โหเครียดนะ ผมว่าไม่ไหวว่ะ โหเครียดอ่ะ ผมไม่ไหวในอันดับแรกอาจจะกังวลเรื่องแบบโหเราจะเป็นคนอายุ30 กว่าได้ไงในเมื่อตอนนั้นเรา20 ต้นอ่ะเราจะทำมีมาตรอะไรหรือยังไงแม้ตอนนี้แต่โอเค เราอาจจะไม่ถึงเราในเวอร์ชัน30 กว่าหรอกแต่ว่าพยายามหาความใกล้เคียงปรึกษาผู้กำกับอะไรเงี้ยอย่างที่ผมบอกป๋าแก่ผมพยายามใส่คำพูดโบราณเข้าไปด้วยคำพูดของคนต่างยุคอะที่ไม่ใช่เจนนี้นะแบบพอผู้กำกับก็เป็นคนเจนที่โตกว่าเขาก็จะมีคำพูดห้อยท้ายที่แก่ยกตัวอย่างเช่นพวกคำซ้ำอะแบบโบราณที่นึกออกไหมการพูดแต่ว่าเราในเจนนี้เราไม่พูดอะ เราไม่พูด พี่ช่วยคิดหน่อยเราจะพูดคำว่าอะไรดีเขาว่างั้นเติมคำนี้เข้าไปก็เลยทำให้ดูว่าไอ้ตัวนี้มันมีอายุที่มันมากขึ้นก็พยายามที่จะเป็นคนอายุ30 กว่า เพราะถ้าเป็นเราตอนนั้นเราอาจจะไม่รู้เขาเรียกว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเราจะใส่ตรงเนี้ยเข้ามายังไง ใช่ เราอาจ ผม จะ ว่า เข้าห้องตามบทไปเรื่อยๆเฉยๆอย่างนี้ ใช่ก็จริงๆบทที่ก็อาจจะมาตามช่วงเวลาก็ได้ครับ มันเหมาะสมแล้ว แล้วถ้าวอตอนนู้นมาเล่นบทนี้เป็นยังไงบ้าง ผมว่าก็มีความเครียด เพราะว่าตำรวจเนี่ยคืออาชีพที่ห่างไกลจากเรามากแล้วมันจะมีสำนวนอะไรที่มันไม่เคยใช้อะที่มันแปลกๆ ใช่อย่างเช่นสารวัตรเนี่ยผมกว่าจะพูดให้เข้าปากอะเพราะผมไม่ได้พูดชีวิตจริงอยู่แล้ว เข้าซีนแรกยังเรียกผมจ่า เลยเราไม่รู้เลยอ่ะแม่ เขาขนาดนี้ ใช่ สารวัตรอยู่ดีๆบอกจ่าครับช่วยหน่อยเอ้ย มันเข้าปากสุดไหม คัด ใช่ คัดเลย จ่าคือเราคุกคีที่สุด แล้วสารวัตรมาห่างไกลมาก แล้วเราไม่รู้ตอนแรกเราไม่รู้เลยแล้วว่ายศมันมีขั้นมันมีอะไรเราต้องไปศึกษาดูว่าผู้กำกับ ลดยศ สารวัตร ลดยศ กองอะไรเงี้ยตอนนั้นเล่นไปมันเร็วไงจ่าครับขออนุญาตครับ ไม่แล้วพูดถึงเราไม่ได้คุกคีอ่ะจริงๆอาชีพนี้ผมว่าเป็นอาชีพที่ให้ค่ากับยศมากๆนะจะมีการเคารพกันสูงแม้ว่าจะเป็นดาบอายุเยอะกว่าก็จะเคารพแล้วอยู่ๆมาจ่าเนี่ยผมว่าเรื่องใหญ่สำหรับ แต่ไปต่อได้ด้วยกันอะไรไหมจ่าครับเอ้ยสารวัตรจ่าครับเอ้ยสารวัตร แต่ก็โดนคัดอยู่ดีอ่ะเพราะ มัน ว่า ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่า คิดภาพดิมันน่าหักหน้ากันประมาณนึงอ่ะ หน้าที่นักแสดงอ่ะมันก็ต้องเล่นต่อไปจนเขาคัดอ่ะเราคัดเองไม่อยากคัดจ่าครับเอ้ยสารวัตร ยืนอึ้งเลยอ่ะแบบต้องทำไงต่ออ่ะ เห็นไหมผมแล้วเนี่ยประสบการณ์ ประสบการณ์ แต่พอเขาเรียกว่าเล่นหญิงวอมันอยู่ด้วยกันมาแบบนี้อย่างเงี้ยมันเจออะไรใหม่ๆในการแสดงของกันและกันบ้างไหมมันพอเราเจอกันตลอดเวลาอย่างเงี้ย เจออะไรใหม่ๆในการแสดง ใช่ไม่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดในมุมผมนะผมว่าตัวเขาอ่ะเขาเหมือนจัดการมันได้ในทุกๆสถานการณ์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแม้ว่าปาก เหมือนเมื่อกี้เขาแล้วเขาสามารถจัดการได้เลยเนี่ยว่า มันไม่ได้แล้วครับถ่ายไป ไม่ยกตัวอย่างเช่นหมายถึงว่าปากบอกแบบไม่ชอบแต่ว่าแม้นะเหมือนเขาเป็นคนที่วินาทีขับขันแล้วอยู่ๆก็มีอะไรมาทำให้มันทำได้อะเขาเป็นสไตล์ประมาณนี้หรืออะไรที่ใช่ประมาณนี้เดี๋ยวจะกลัวสปอยแต่ว่าเป็นเขาเป็นประมาณเนี้ยแล้วไม่รู้คือกระบวนการการทำงานเราต่างกันผมไม่รู้ว่าที่คิดก่อนเข้าซีนเขาดีไซน์มาก่อนแล้วหรือเปล่าเขาเล่นอะไรยังไงคือผมก็จะเป็นอีกแบบแต่รู้แค่ว่าตอนที่โผล่มามัน
มันเอาอยู่ อืม แต่ว่าโอเคมันเล่นได้โอเคประมาณนึงอยู่แล้วเนี้ย อืม ซึ่งอันไหนที่มันเอาไม่อยู่พ่วงกับก็จะแย้งแล้วเขาก็จะมาเติมให้ อันนี้ทุกคนนะหมายถึงว่าเป็นทุกคนตัวผมเองด้วยที่ภาพมันตัด อืม พ่วงกับก็จะมาโอเคเราปรับตรงนั้นเพิ่มตรงนี้เพิ่ม ซึ่งอันนั้นก็เป็นหน้าที่พ่วงกับไง อืม เออแต่มาเจออะไรต่างก็ยัง เพราะ ไม่ บางทีพอหลายคู่มันเจอกันบ่อยๆอะมันจะมีความแบบเล่นยังไงเรื่องเนี้ยให้มันต่างหรือเล่นยังไงให้มันแบบคนไม่ติดแล้วว่านี่คือกินไวน์และอะไรเงี้ยประมาณนั้น ผมว่าที่เห็นขึ้นมากับเราสองคนนะครับ ก็คือเราสามารถเล่นให้ตรงกับบีฟที่ผู้กำกับบีฟมาได้มากขึ้นแบบผู้กำกับเห็นแล้วว่ามันมีวัตถุดิบที่มันสามารถใส่ลงไปได้แล้วก็อย่างเช่นแบบคัดมาแล้ว คือเทคเนี้ยอยากให้เล่นเป็นไม่เอาแบบนี้ดีกว่าเป็นแบบอื่น เราก็สามารถสวิตช์ให้มันเป็นอย่างนั้นไปเลย อย่างเช่นปรับบทอะไรเงี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะโอ้โหถ้ามาแก้บท อยู่ดีๆมาแก้บทโดยที่เราซ้อมมาอีกแบบหนึ่งอ่ะโอ้เป็นอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องมาเครียดต้องมาซ้อมอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันสามารถแบบสวิตช์ได้เลยพุ่งกลับมองว่าเอ้ยแบบนี้มันไม่เข้าว่ะ อืม ไปพูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ทำวิธีแบบนี้ดีกว่า เราก็ทำได้เลยจากคัดต่อไปอะไรเงี้ย อืม อืม แล้วก็พักเบรกจากการเล่นแนวตั้งมาบ้างอะไรมาบ้างวาไรตี้เหมือนกันนะความเป็นมีบัว ทำไมอะหลากหลายเหรอ มาดูอ่ะอันนี้เหมือนกัน เป็นเรื่อง คาดเดาไม่ได้ มันคาดเดาไม่ได้จริงๆ อยากวันไหนอยากจะเป็นลูกทุ่งก็เป็น จริง อะไร ๆ อย่างนั้น อืม สรุปแล้วผมเป็นใครผมยังไม่รู้เลยตอนนี้ ไม่รู้ตัวเองนะ เพราะว่าบางทีเจอผ่านฟีดมาเห็นว่าเป็นอะไรกันเนี่ยเนี่ยเข้าใจด้วย วันนี้วันหนึงเป็นตำรวจวันหนึงเป็นลูกทุ่งวันหนึงออฟฟิศละ เป็นไงล่ะหลากหลาย เป็นมันตรงเนี้ยมันเขาเรียกว่าเวลาเราจะทำสิ่งนี้ด้วยกันอ่ะเราแบบไอเดียมันมาแล้วใครแบบยังไงกันนะเวลาเจออะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากหลังบ้านคนคิดเหมือนอยู่ๆต้องมาเป็นตำรวจอะเราก็ไม่ได้คิด แล้วเขาก็ไปรับมาแล้วอ่ะมันเป็นหน้าเราก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบหน้าเราให้ได้มากที่สุด อืมครับถูก แต่ก็เวทดูแบบว่างานที่คือเราจริงจังกับทุกงานนะ แต่ว่างานไหนที่สเกลไม่ได้เครียดมากอย่างเช่นเรื่องนี้อย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเมทอดลึกขนาดนั้นมาตำรวจมาอะไรก็ไม่เชิงขนาดนั้นก็มีเลเวลอยู่ ถ้าพี่ย้อนกลับไปวันแรกที่เข้าวงการอ่ะความสนุกตอนนั้นมันเป็นยังไงสำหรับเราแล้ววันเนี้ยความสนุกในการเป็นนักแสดงของเมย์บอกว่าเป็นยังไง ลึกนะครับเนี่ยความสนุกในตอนนั้นความสนุกในตอนนี้ ผมรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมากขึ้นครับหมายถึงว่า แต่ว่ามันก็มาด้วยกับการที่มันมีสิ่งที่รับผิดชอบที่มันซับซ้อนที่มันมากขึ้น อย่างเช่นเราสามารถรับแฟนไซน์แล้ววันต่อไปถ่ายได้ แล้วก็ทำงานอีเวนต์แล้วถ่ายได้ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันน่าจะทำไม่ได้ แต่ว่าความสดใหม่ความที่แบบตื่นเต้นในตรงนั้นน่ะไอ้ตรงที่ตอนแรกๆที่เข้ามามันอาจจะเยอะกว่า แต่ตอนนี้มันคือความสุขโดยการที่มาเจอคนในทีมมาหยอกล้อกันมาทำงานแล้วเรารู้สึกผ่อนคลายลงจากที่มันเกร็งช่วงนั้นแต่ช่วงนั้นได้ความตื่นเต้นแต่ช่วงนี้มันได้ความนิ่งความผ่อนคลายมากขึ้น ความได้มาเจอเพื่อนๆความได้มาสนุกไปกับบทเล่นผิดแล้วก็หัวเราะทั้งที่แต่ก่อนอ่ะเล่นผิดแล้วมันหน่อยนะมันแบบเครียดมันอะไรเงี้ยแล้วนี่พูดอะไรเงี้ยมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง มันกลืนเข้ามาในชีวิต ใช่ แล้ววันแรกมันคือความท้าทายปะมันคือความแบบว่าฉันจะต้องเป็นบทนี้เป็นบทนั้นจะต้องเก่งต้องอะไร ทำให้ได้เนี่ย แต่ทุกวันเนี้ยเราลดความท้าทายลงไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้นะเราทำได้ดีแต่ว่าขอบาลานซ์ความสุขไปด้วยอะไรเงี้ยมันคือการที่เราโตขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้นแหละก็เห็นได้ชัด สุดท้ายเรื่องนี้แฟนๆจะได้รับความสุขจากหญิงวอยยังไงคะ ไม่หลอกกันแล้วนะครับไม่หักมุกไม่อะไรแล้ว เรื่องที่แล้วเขายังใจเจ็บแบบใจเจ็บอยู่เลยนะ ผมปี ไม่ คือเรื่องนี้แล้วเราทำเป็นเรื่องที่อยากให้ดำเนินแบบตื่นเต้นแต่ว่าโอเคตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นโมเดิร์นคลาสสิกนะครับเราใช้ความโมเดิร์นในสมัยนี้ ย้อนไปท
ช่องคล้ายๆ ความคลาสสิกในสมัยก่อน แบบว่าละคร พ่อแง่แม่งอนกัน มีงอนกันบ้าง มีรักกันบ้าง มีเหตุการณ์ที่แบบอุ้ยคนนี้ต้องงอนคนนี้ต้องเงาะคนนี้เงาะคนนี้งอนสลับกันแต่ว่าไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่แบบโอ้วันนั้นจะโดนยิงจะโดนอะไรกันไม่มีครับผมแล้วเพิ่มสบายใจได้เลยเต็ม ดู ที่ ให้สนุกไปเลยไม่ต้องเผื่อใจเลย ผ่อนคลาย ก็รอคิดนะแอบ เดี๋ยว นะ มันคิดอยู่เผื่อใจไว้ไหมมันก็ เผื่อใจไหมเผื่อใจสำหรับอะไร มีให้ลุ้นนะมีให้ลุ้น มันมีให้ลุ้น แล้วก็ผมว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเนื้อเรื่องแบบนี้ผมว่าชอบดูละครตอนเด็กๆผมชอบดูมากแบบว่า เอ้ย ไอ้พระเอกนี่มันต้องโดนซะบ้างที่แบบว่าฮะ คุณดูเรื่องอะไรมา โอ้เยอะแถวใจร้ายชายอะไรอย่างนี้ มันไปช่องแถวๆนั้นใช่ไหม ช่องนั้น แถวๆนั้น ประมาณ แถวๆนั้น นั่นแหละ อาจจะไม่โดนใจเจนซีไหมไม่รู้ แต่ว่าโดนใจสมัยก่อน แน่นอนโดนใจ ประชา สมัยก่อนนะ ประชากร หมูยอ แฟน คุณอะ เขาก็เป็นคนสมัยก่อนนั่นแหละ เขาก็ ก็ เป็น ก็ตอบโจทย์ หมูยอนูซอรัส ส่วนมากก็เป็นประมาณนั้นแล้ว ปลายปีได้ดูเนาะ ครับ ได้ดูครับ ไอ้นี้แต่นิยายอ่ะเขาที่เขาอ่านมาแล้วอ่ะมันจะคนละรสชาติกับในซีรีส์ป่ะ ผมว่ามีความเป็นนิยายด้วย อืม ในตัวสถานที่ที่ถ่ายก็พยายามแบบทำให้มันรู้ว่าใครมาจากตรงไหนมาจากที่ไหน แล้วก็เนื้อเรื่องมันก็เป็นเส้นเรื่องที่ใกล้เคียงกับนิยายครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงบ้างตามความเหมาะสมในยุคสมัย ใช่ใช่ใช่ โอเคเราฝากภาษาที่ ฝากนะครับที่รักสารวัตรเทียปลายปีนี้ได้ดูแน่นอนครับ เราจะพาให้เห็นความโมเดิร์นคลาสสิกย้อนกลับไปอะไรนะแจ๋วใจร้ายเหรอ ใจร้ายเลยนะ ใช่ คุณ ครับ ชายเย็นชา ฟิล คุณชายอะไรคุณชายอะไรนะ เทวดา ฟิลนั้น เอามารวมกันหมดเนาะเราเอามารวมกันหมด ครับผม